Indie Song Kids Channel. นิทานเรื่องน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากมีน้องวันนี้เป็นวันหยุดน้องเป็ดอินดี้ไปเล่นกับเด็กข้างบ้านชื่อข้าวหอมทั้งคู่กำลังเล่นตุ๊กตากันอย่างสนุกสนานตอนที่น้องสาวของข้าวหอมวิ่งเข้ามาในห้องแล้วแย่งตุ๊กตาในมือของข้าวหอมไปน้องสาวของข้าวหอมชื่อข้าวสวยอายุ3ขวบชอบวิ่งเล่นวิ่งซนไปทั่วแถมยังชอบมาแย่งของเล่นที่ข้าวหอมกำลังเล่นอยู่ด้วยข้าวสวยเอาตุ๊กตาพี่คืนมานะไม่เอาข้าวสวยอยากเล่นตุ๊กตาแต่พี่เล่นอยู่ก่อนนะข้าวสวยมาที่หลังจะมาแย่งพี่เล่นแบบนี้ไม่ได้ข้าวหอมไม่พอใจที่โดนน้องสาวแย่งตุ๊กตาไปก็ดึงแขนตุ๊กตาอีกข้างจะเอาคืนข้าวสวยก็ไม่ยอมให้ง่ายๆพยายามจะเอาคืนแต่สู้แรงพี่สาวไม่ไหวเมื่อไม่ได้ดั่งใจข้าวสวยก็ร้องไห้เสียงดังลั่นคุณแม่ของข้าวหอมเดินเข้ามาในห้องเอาสองมือปิดหูอุ้มข้าวสวยขึ้นมาปลอบแล้วหันไปหาข้าวหอมคุณแม่เห็นข้าวสวยร้องไห้ไม่ยอมหยุดก็เลยขอให้ข้าวหอมแบ่งตุ๊กตาให้น้องเล่นบ้างน้องจะได้หยุดร้องไห้แต่ข้าวหอมเล่นกับน้องเป็ดอยู่นะทำไมข้าวหอมต้องยกให้ด้วยทำไมข้าวสวยไม่ไปเล่นของเล่นอย่างอื่นน่ะข้าวหอมกอดตุ๊กตาแน่นไม่มีทีท่าจะปล่อยง่ายๆแต่คุณแม่ก็พยายามกล่อมให้ข้าวหอมยกของเล่นให้กับน้องสาวข้าวหอมเริ่มรำคาญเสียงร้องไห้ของข้าวสวยเลยยกตุ๊กตาให้แล้วดึงมือน้องเป็ดเดินออกไปจากห้องข้าวหอมหันมาบ่นให้น้องเป็ดฟังว่าเบื่อข้าวสวยมากๆเลยพอข้าวหอมเล่นอะไรอยู่ก็ต้องมาแย่งเล่นตลอดแล้วถ้าข้าวหอมเอาคืนมาก็ชอบร้องไห้คุณแม่ก็เอาใจแต่ข้าวสวยข้าวหอมเบื่อแม่ของน้องเป็ดก็กำลังจะมีน้องเหมือนกันแต่คงไม่เป็นแบบข้าวสวยหรอกมั้งแต่ข้าวหอมว่าน้องของน้องเป็ดอ่ะก็คงเอาแต่ใจแล้วก็แย่งของของน้องเป็ดเหมือนกันนั่นแหละพอได้ยินข้าวหอมพูดอย่างนั้นน้องเป็ดเองก็รู้สึกไม่สบายใจตกกลางคืนน้องเป็ดนอนอยู่ในห้องนอนคนเดียวปกติแล้วคุณแม่จะมาอ่านนิทานให้น้องเป็ดฟังแต่คุณแม่ไม่ได้มาอ่านนิทานให้น้องเป็ดฟังหลายวันแล้วเพราะมีอาการอ่อนเพลียจึงเข้านอนแต่หัวค่ำน้องเป็ดเลยต้องเข้านอนโดยที่ไม่ได้ฟังนิทานน้องเป็ดนอนไม่หลับเอาแต่คิดถึงที่ข้าวสวยกับข้าวหอมแย่งของเล่นกันแล้วก็นึกกลัวเพราะคุณแม่บอกเมื่อหลายวันก่อนว่าตอนนี้คุณแม่มีน้องแล้วน้องเป็ดกำลังจะเป็นพี่น้องเป็ดกลัวว่าน้องจะเป็นเหมือนข้าวสวยเป็นน้องที่เอาแต่ใจน้องเป็ดนึกภาพก็นึกกลัวน้องต้องมาแย่งของเล่นของน้องเป็ดแย่งเสื้อผ้าของน้องเป็ดแล้วก็แย่งทุกๆอย่างของน้องเป็ดด้วยใช่ไหมไม่นะไม่เอานะถ้าน้องออกมาคุณแม่ต้องดูแลน้องดีกว่าน้องเป็ดแน่ๆเลย น้องเป็ดตกใจกลัวจนร้องไห้ออกมา คุณพ่อคุณแม่ได้ยินเสียงก็รีบเดินมาหาที่ห้องน้องเป็ดเป็นอะไรไปลูก คุณพ่อคุณแม่กำลังจะมีน้องน้องจะเอาทุกๆอย่างของน้องเป็ดไปใครบอกน้องเป็ดอย่างนั้นกันน้องเป็ดเห็นข้าวหอมต้องยกตุ๊กตาให้ข้าวสวยถ้าน้องออกมาน้องเป็ดก็ต้องยกของเล่นให้น้องเหมือนกันน้องเป็ดร้องไห้โฮเสียงดังคุณพ่อคุณแม่มองหน้ากันก่อนจะดึงน้องเป็ดเข้ามากอดแล้วอธิบายว่าน้องเป็ดเข้าใจผิดแล้วแม้ว่าพ่อกับแม่จะมีน้องให้น้องเป็ดแต่ก็ไม่ได้รักน้องเป็ดน้อยลงหรือว่ารักน้องมากกว่าน้องเป็ดเลยนะ
พ่อกับแม่รักน้องกับน้องเป็ดเท่าๆกันเพียงแต่ว่าน้องเนี่ยเด็กกว่าน้องเป็ดน้องยังเล็กทำอะไรเองไม่ได้น้องเป็ดโตแล้วอาบน้ำเองกินข้าวเองได้แล้วน้องเป็ดเป็นพี่ต้องรักน้องแล้วก็ช่วยคุณแม่เลี้ยงน้องนะคะน้องจะได้โตเร็วๆเป็นคนเก่งเหมือนน้องเป็ดไงล่ะน้องเป็ดหยุดร้องไห้แล้วแต่ก็ยังกังวลคุณแม่จะไม่ยกของเล่นทุกชิ้นของหนูให้น้องใช่ไหมคะไม่จ้ะแล้วก็จะเล่านิทานให้น้องเป็ดฟังด้วยใช่จ้ะแต่ว่าวันนี้แม่ไม่ค่อยสบายก็เลยเล่าไม่ไหวเอาไว้แม่จะเล่าให้น้องเป็ดฟังพรุ่งนี้นะได้ค่ะงั้นวันนี้น้องเป็ดอยากให้แม่นอนด้วยไหมคะไม่ต้องค่ะน้องเป็ดจะเป็นพี่สาวแล้วน้องเป็ดเป็นคนเก่งนอนคนเดียวได้คุณพ่อกับคุณแม่ยิ้มให้กันคืนนั้นน้องเป็ดสบายใจนอนหลับฝันดีวันรุ่งขึ้นน้องเป็ดไปเล่นที่บ้านของข้าวสวยอีกวันนี้น้องเป็ดแปลกใจที่เห็นข้าวสวยกับข้าวหอมเล่นด้วยกันน้องเป็ดมาเล่นด้วยกันสิวันนี้เราจะเล่นด้วยกัน3คนนะเป็นเจ้าหญิง3พี่น้องข้าวหอมหยิบตุ๊กตาส่งให้น้องเป็ดส่วนข้าวสวยก็นั่งเล่นอยู่ข้างๆส่งเสียงดังหัวเราะร่าอารมณ์ดีน้องเป็ดจ้องมองสองพี่น้องอย่างสงสัยแล้วถามออกไปว่าไหนข้าวหอมบอกว่าเบื่อข้าวสวยไงก็เบื่อนะแล้วก็เซ็งด้วยเวลาที่โดนแย่งของเล่นแต่คุณแม่บอกกับข้าวหอมว่าที่ข้าวสวยชอบมายุ่งชอบมาแย่งของเล่นน่ะเพราะว่าข้าวสวยอยากเล่นด้วยเนี่ยพอข้าวหอมเล่นด้วยข้าวสวยก็ไม่แย่งของเล่นละเห็นไหมข้าวสวยที่นั่งเล่นอยู่ข้างพี่สาวหัวเราะชอบใจไม่มีอาการเอาแต่ใจเหมือนเมื่อวานน้องเป็ดเห็นข้าวหอมกับข้าวสวยเล่นกันสนุกก็นึกอยากมีน้องบ้างจะได้มีเพื่อนเล่นจะได้เล่นอะไรสนุกด้วยกันตอนนี้น้องเป็ดไม่กังวลเรื่องน้องจะมาแย่งของน้องเป็ดแล้วแต่กลับตั้งตารอให้น้องออกมาอยากให้น้องโตเร็วๆจะได้เล่นกับน้องเป็ดด้วยกันถ้าใครกำลังจะมีน้องเหมือนน้องเป็ดก็อย่าไปคิดว่าเขากำลังจะมาแย่งความรักของพ่อกับแม่ไปนะคะแต่เขากำลังจะมาเป็นเพื่อนเราเล่นกับเรายามเหงาต่างหากออกมาอีกเยอะเลยอ่ะอย่
่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้เลยนะบ๊ายบาย